สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOS Sustainability 101 นะคะวันนี้บทความที่มาฝากนะคะมาจาก The Guardian Weekly นะคะซึ่งก็เป็นของประจำสัปดาห์นะคะที่20 มกราคม 2023 นะคะหน้าปกก็จะค่อนข้างโหดร้ายนึงก็จะเป็นเรื่องของบราซิลนะคะที่มีปัญหานะคะตอนนี้นะคะก็ต้องรอดูสถานการณ์ที่บราซิลเป็นอย่างไรบ้างนะคะแต่วันนี้ที่นำมาเล่าเนี่ยจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมการเดินทางหรือคมนาคมนะคะโดยที่เราจะเน้นเรื่องของการบินนั่นเองนะคะก็คืออันนี้บทความนี้เลยค่ะนี่ค่ะก็คือจะเป็นการดูนะคะว่าจริงๆแล้วตอนนี้นะคะอุตสาหกรรมการบินเนี่ยที่จริงๆแล้วคนก็จะบ่นเนาะว่าคุณทำอะไรบ้างเพื่อลดการปล่อยอิมิชันนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นการพูดคุยกันนะคะว่าเขาจะทำอะไรกันบ้างนะคะโดยที่นะคะก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ามันเป็นการพูดกันไปพูดกันมาแล้วกันนะคะเพราะว่ามันยังไม่มีข้อสรุปที่แน่นอนนะคะว่าอะไรคือวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะคะในเรื่องของการลดคาร์บอนอิมิชันนะคะหรือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยของอุตสาหกรรมการบินนะคะซึ่งถ้าใครสนใจในเรื่องของ climate change เนี่ยเรื่องของอุตสาหกรรมการบินเนี่ยก็เรียกว่าเป็นความยากเนาะในการที่จัดการทำอย่างไรให้มันมีเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะซึ่งบทความวันนี้ชื่อว่า Air Apparent นะคะก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของการบินนะคะในระยะสั้นนะคะแล้วก็ระยะยาวนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มาจากประเทศออสเตรเลียนะคะที่พยายามคุยกันไปคุยกันมานะว่าแต่ละสายการบินแต่ละบริษัทเนี่ยจะวางแผนทำอะไรกันยังไงบ้างนะคะโดยเขาก็เริ่มนะคะว่าจริงๆแล้วในการบินเนี่ยเขาก็สิ่งสำคัญเลยเนี่ยเขาเริ่มจากการพูดถึงนะคะว่าเราจะทำ zero emission ได้จริงๆหรือเปล่านะคะ zero emission aviation นะคะในออสเตรเลียเนี่ยทำได้ไหมนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเขาก็ยิ่งนอกจากนี้ที่สิ่งที่สำคัญที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเป็นมีเอกลักษณ์มากก็คือว่าการจะเดินทางไปประเทศนี้มันแทบต้องบินอย่างเดียวเลยอะคือมันไม่เหมือนยุโรปเนาะที่มันเป็นแผ่นดินเดียวกันนั้นคุณจะเลือกได้ระหว่างการจะขึ้นเครื่องบินหรือจะนั่งรถไฟหรือจะนั่งรถบัสคือได้หมดเนาะยกเว้นแต่ไปอังกฤษซึ่งอังกฤษจริงแล้วก็ยังมีทางเลือกเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ห่างจากแผ่นยุโรปก็อาจจะมีทั้งรถไฟก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือไม่ก็นั่งเครื่องบินแต่ออสเตรเลียเนี่ยก็เป็นทวีปอะเลยครึ่งถ้าจะไปก็ต้องนั่งเครื่องบินเพราะนั่งเรือน่าจะยาวนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นการพูดคุยที่สมเหตุสมผลแล้วก็เร่งด่วนด้วยนะคะเพราะว่าถ้าคุณอยากจะอยู่ในธุรกิจนี้โดยที่ได้รับการโดยที่ตามกระแสของโลกใบนี้คือการพยายามลดคาร์บอนเนี่ยคุณก็ต้องหาทางทำอะไรสักอย่างนะคะโดยที่เขาก็พูดถึงนะคะอย่างสายกันอย่างคอมพานีนะคะบริษัทที่ชื่อว่า Sydney Seaplanes นะคะก็วางแผนที่จะเป็นแอร์ไลน์นะคะที่ใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยในการบินเนี่ยเป็นแห่งแรกในประเทศออสเตรเลียนะคะแล้วก็เหมือน Bardo Echo นะคะก็เป็นบริษัทนะคะที่พัฒนานะคะเครื่องบินนะคะที่สำหรับ2ที่นั่งนะคะสำหรับใช้ในการทดลองนะคะเป็น pilot test นะคะว่าจะทำได้หรือไม่นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเขาก็อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอารูปให้ดูชัดๆอีกทีนึงนะคะแต่ว่าก็คือว่าเขาก็มีการทดลองเนาะแล้วเขาก็พบว่าเนี่ยมีทั้งการมองแบบปกติแล้วเครื่องบินเวลาเทคออฟมันก็ต้องใช้รันเวย์ยาวใช่ไหมในการขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีการพูดถึงว่ามีการทดลองนะคะเครื่องเรียกว่าเครื่องอากาศยานและการที่บินขึ้นแบบตรงๆคล้ายๆเฮลิคอปเตอร์ค่ะก็แต่ว่าจะเป็น4ที่นั่งนะคะแล้วก็ไม่ต้องมีคนขับเลยเหมือนเป็นอัตโนมัติอันนี้ก็เป็นส่วนที่เขาพยายามที่จะบอกว่าเขาจะทำงานเรียกว่าทำสายการบินเนี่ยโดยเน้นเรื่องความปลอดภัยความยั่งยืนนะคะและก็สามารถใช้ได้อย่างแพร่หลายคือไม่ใช่หมายความว่าได้เฉพาะคนที่มีเงินเท่านั้นนะคะแต่ว่าต้องเป็น scalable นะคะคือว่าทำใน commercial ได้จริงๆนะคะโดยมองว่าอันนี้จะเป็น air taxi คือเป็นรถแท็กซี่ในอากาศนั่นเองนะคะโดยที่จะพยายามทำให้เกิดขึ้นในกรุงบริสเบนนะคะในปี2032นะคะซึ่งเป็นปีที่เมืองนี้ก็จะต้อนรับหรือว่าเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นแผนระยะยาวนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็เขาก็พูดถึงเนาะว่าในของอุตสาหในของตัวเนี้ยในของคนที่พัฒนาเนี่ยชื่อบริษัทของอเมริกาค่ะชื่อวิสนะคะUISK เนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะเป็น aircraft นะคะหรือว่าเป็นอากาศยานรุ่นที่6แล้วนะคะที่จะหน้าตาคล้ายเหมือนโดรนอะเหมือนโดรนที่แบบว่าบินขึ้น
คือก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้คือเป็นรูปที่เขาพูดถึงนะคะที่ว่าจะบินขึ้นตรงๆนะคะเฮลิคอปเตอร์นะคะก็เป็นเหมือนรุ่นที่6นะที่พยายามจะเน้นว่าสามารถบินนะคะได้144กิโลเมตรนะคะแล้วก็มีความเร็วนะคะประมาณ120น็อตนะคะแล้วก็สามารถเรียกว่าชาร์จไฟได้ภายใน15นาทีอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเครื่องบินขนาดเล็กอะ่ะคือก็จะไม่ใช่หน้าตาเหมือนเฮลิคอปเตอร์ก็จะไม่ใช่หน้าตาเหมือนโดรนนะคะหรือว่าก็มีบริษัทจากบราซิลนะคะชื่อ Embracer X นะคะที่ก็กำลังจะพยายามสร้างนะคะรถแท็กซี่อากาศขึ้นมานะคะที่ก็จะพยายามนำตรงนี้มาใช้ที่กรุงเมลเบิร์นในปี2026นะคะโดยเรียกว่าก็เป็นการทำความร่วมมือหรือเป็นพาร์ทเนอร์ชิพนะคะกับ Air Services Australia นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะจะถามว่าแผนทั้งหมดนี้ฟังดูอนาคตสดใสเนาะแต่เขาก็มีคำถามว่ามันจะทำได้จริงไหมเนี่ยก็ต้องรอดูนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนอกเหนือจากเรื่อง Air Taxi แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าสิ่งที่ต้องมีการจัดการหลังจากที่มีการพยายามออก Product นี้ใหม่ก็คือการทำกฎหมายต่างๆนะคะให้ครอบคลุมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกตัวบทกฎหมายออกมาการพูดถึงเรื่องของประกันต่างๆแล้วก็เรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้วยถ้าเกิดจะเป็น Air Taxi เนี่ยมันจะรับผู้โดยสารยังไงคือมันบนพื้นถนนปกติได้ไหมหรือว่าต้องเป็นตึกสูงที่มีที่จอดลานจอดเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่าเป็นจุดในการรับส่งลูกค้านะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการ aviation ที่เป็นเรื่องการเรียกว่าเป็นการบินที่เกี่ยวเนื่องกับใช้ไฟฟ้าเป็นเชื้อเพลิงเป็นหลักนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าตัวเลขนะคะของการปล่อยนะคะคาร์บอนอิมิชันเนี่ยในระดับโลกในปี2021เนี่ยเขาบอกว่าการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยของกลุ่มอุตสาหกรรมอากาศยานเนี่ยคิดเป็น 2% นะคะของทั้งโลกเลยนะคะก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ก็มีนัยสำคัญที่ควรจะช่วยกันลดให้ได้เนาะคือไม่ใช่ก็ให้คงไว้ที่2เหมือนเดิมนะคะโดยเขาก็บอกว่าแล้วถ้าเกิดมองในภาพของออสเตรเลียเนี่ยการบินภายในประเทศเนาะเอาแค่โดเมสติกมาเพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยก็เหมือนอเมริกานะคะมันเป็นทวีปอะคือมันไม่เหมือนประเทศไทยเราเนาะที่แบบว่ามันเล็กกว่านั้นเยอะหรือเยอรมันเองเนี่ยก็เขาก็จะพยายามไม่ให้บินในประเทศให้นั่งรถไฟแทนนะเพื่อลดการปล่อยก๊าซอิมิชันเนี่ยเขาก็บอกว่าของฝั่งออสเตรเลียในประเทศเดียวเนี่ยกลุ่มการบินเนี่ยภายในประเทศเนี่ยถือว่าคิดเป็น 8% นะคะของการขนส่งทั้งหมดในประเทศเลยในปี2019นะคะตรงนี้เราก็เลยมาคุยกันต่อนะคะถึงสายการบินนะคะของทางออสเตรเลียกันบ้างนะคะซาวออสซี่นะคะก็คือเรียกว่าสายการบินที่ใหญ่ที่สุดนะคะของประเทศนี้นะคะก็แน่นอนนะคะควอนตัสนะคะเขาก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็เช่นเหมือนว่าเขามีการตั้งว่าจะให้ถึงNet Zero Emission นะคะก็คือว่ามีคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยเขาก็เน้นว่าคีย์เวิร์ดต่อมาคือเป็นคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์แล้วต้องไม่ได้มาจากการ offset อย่างเดียวต้องไปไกลกว่านั้นคือ offsetting คือบอกให้ผู้โดยสารเนี่ยช่วยออกจ่ายเงินเพื่อ offset คาร์บอนของตัวเองเนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งเนาะที่ให้ผู้โดยสารเนี่ยที่มีความตระหนักรู้เนี่ยแล้วก็มีกำลังเนี่ยช่วยกันลดคาร์บอนตรงนี้ไปด้วยกับทางสายการบินแต่หลังจากนั้นเขาจะบอกว่าแค่นี้ไม่พอคำว่า offsetting เนี่ยไม่พอจริงๆมันต้องมีวิธีการอื่นด้วยนะคะซึ่งเขาก็มีการพูดถึงนะว่าเรียกว่าเครื่องบินนะคะของ Qantas เนี่ยก็ใช้น้ำมันเครื่องบินเนี่ยน้ำมันสำหรับเครื่องบินเนี่ยทั้งหมดในปี2019เนี่ยถึง 4.9 พันล้านลิตรนะคะแล้วก็ปล่อยคาร์บอนออกมาเนี่ยเป็นจำนวน 12.4 ล้านตันเลยนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเขาก็มีการพูดถึงนะคะว่าวิสัยทัศน์นะคะของ CEO ของตัว Qantas เนี่ยก็คือจะเน้นว่าจะใช้พลังงานไฮโดรเจนนะคะที่ตอนนี้จริงแล้วที่เยอรมันมีการทดสอบการใช้รถไฟฟ้าพลังงานไฮโดรเจนอยู่นะคะที่ทางนีเดอร์แซกซันนะคะคือตอนเหนือของประเทศนั่นเองก็ต้องรอดูผลนะคะแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องไฮโดรเจนที่ทาง CEO ของ Qantas พูดถึงแล้วเนี่ยก็ยังพูดถึงเรื่องของเครื่องบินที่ใช้ไฟฟ้าเนาะอย่างที่เล่าไปตอนต้นก็คือไฟฟ้าเป็นหลักนะคะแต่เขาก็บอกว่า2ตัวเนี้ยที่เขาคุยกันเนี่ยที่เขาพูดถึงคือไฮโดรเจนกับเครื่องบินพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเขาว่าน่าใช้เวลาอีกเป็น10 ปีอะคือไม่ใช่แค่10 ปีนะแต่เป็น10 ปีกว่าที่เทคโนโลยีพวกนี้มันจะสามารถใช้ในเชิงพาณิชย์ได้จริงๆนะคะคืออาจจะใช้ได้กลุ่มที่เป็นคนอาจจะใช้ได้แค่กลุ่มที่เป็นกลุ่มย่อยมากๆเลยนะกลุ่มเฉพาะเจาะจงมากแต่คงใช้เป็นสำหรับเหมือนปัจจุบันไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยควอนตัสก็เลยมองหาเรียกว่าเทคโนโลยีหรือวิธีการแก้ปัญหาในระยะสั้นนะคะก็คือว่าเขาจะพยายามนะคะทดแทนเรื่องของ
เอ่อเรียกว่าใช้ตรงที่เป็นน้ำมันนะคะเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า SAF นะคะก็คือ Sustainable Aviation Fuels นะคะก็คือตรงนี้เขาจะเน้นว่าเขาจะวางแผนนะคะที่จะให้เครื่องบินของเขาเนี่ยใช้ SAF ก็คือเป็นน้ำมันชนิดพิเศษนะที่มีความยั่งยืนมากกว่าเนี่ยเพราะว่าทำด้วยของเสียชีวภาพนะคะหรือไม่ก็เป็นวัตถุดิบที่สามารถทดแทนได้คือเป็น renewable material เนี่ย 10% นะคะ 10% ในฟีดของเขาเนี่ยที่อยู่ในประเทศนะคะเอาแค่ดินในประเทศก็พอแล้วนะคะแล้วก็ว่า 10% เนี่ยของน้ำมันที่ใช้ในกลุ่มการบินในประเทศเนี่ยจะต้องเป็นน้ำมันที่ยั่งยืนภายในปี2030ซึ่งก็คือประมาณอีก7ปีข้างหน้านะคะแล้วก็จะเพิ่มสัดส่วนเป็น 60% ภายในปี2050นะคะซึ่งปัจจุบันตอนนี้เขาก็บอกว่าไออุตสาหกรรม SAF เนี่ยที่พูดถึงน้ำมันตัวนี้มันยังอยู่ในช่วงเพิ่งตั้งไข่ยังไม่พัฒนามากนักนะคะแต่เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาก็มีความหวังที่ตรงนี้แล้วก็เตรียมเงินสนับสนุนนะคะคือเรียกว่าเงินสนับสนุนให้เป็นเงินทุนเนี่ยในการพัฒนาอุตสาหกรรม SAF เนี่ย1-200 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของ SAF เนี่ยเขาเลยมองว่าในมุมมองของทาง Qantas เนี่ยการจะไปถึงคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยหรือการใช้เทคโนโลยีที่ทำให้คาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยมันก็น่าจะพึ่งพาตัวน้ำมันตัวนี้นะคะแล้วก็เรื่องของการ offset carbon offsetting ที่มีคุณภาพนะคะไม่ใช่อะไรที่เป็น offsetting ที่ไม่ได้มีคุณภาพในการลดปัจจัยตรงนี้จริงๆนะคะดังนั้นส่วนต่อมานะเราหันมาดูคู่แข่งนะคะของ Qantas บ้างคือ Virgin Australia เนี่ยก็มีการแสดงเจตนารมณ์หรือ commission นะcommitment นะคะต่อ net zero carbon เช่นกันนะคะภายในปี2050นะคะก็แต่ตอนเนี้ยก็เขาบอกว่าปัญหาตอนนี้ก็คล้ายๆกับที่ Qantas พูดคือว่าแผนที่เขาวางไว้เนี่ยมันถูกทำให้ช้าลงหรือทำได้ลำบากเพราะว่าการพัฒนาหรือเทคโนโลยีด้าน SAF เนี่ยแล้วก็เรื่องของการทำการบินแบบพลังไฟฟ้าเนี่ยมันยังก็ดูไม่ใช่ในอนาคตอันใกล้นะคะก็ค่อนข้างเห็นตรงกันทั้ง2บริษัทเลยนะคะโดยเขาบอกว่าปัญหาที่ถ้าเกิดเคยได้ยินจำได้ว่าบิลเกตเนี่ยก็เคยพูดในหนังสือ Climate ของเขาเนาะที่ฝ้ายเคยรีวิวไปแล้วนะคะแบบอย่างละเอียดเลยนะคะในปีที่แล้วเนี่ยก็คือปัญหาคือของเครื่องบินเนี่ยคือน้ำหนักและการบินระยะไกลนะคะคือการบินระยะไกลที่สำคัญมากคือเรื่องน้ำหนักนั่นเองนะคะในการบินคือบินจากข้ามทวีปข้ามประเทศเนี่ยเพราะอันนี้มันมีความยากมากเลยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าการสร้างแบตเตอรี่ในสำหรับอนาคตของกลุ่มการบินเนี่ยมันต้องการวิเคราะห์วิจัยอะไรอีกมากมายนะเพื่อดูว่าเทคโนโลยีนี้มันจะสามารถทำได้สำเร็จไหมในปี2030นะคะซึ่งเขาก็เน้นว่าจะเน้นดูเรื่องของการปฏิกิริยาเคมีในแบตเตอรี่มากกว่าว่าจะมีการวิธีหาทำอย่างไรให้มันสามารถรองรับการบินระยะไกลได้นะคะเขาก็มีการทิ้งท้ายไว้เหมือนกันว่าก็ต้องหวังว่าถ้าทุกอย่างเนี่ยมันไปถูกทางอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ยก็อาจจะสำเร็จได้นะในปี2030นะคะต่อมาดู CEO อีกท่านหนึ่งนะคะที่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Dovetail Electric Aviation นะคะก็คือจะเป็นเครื่องบินลำนี้นะคะเครื่องบินลำนี้นะคะก็คือลำนี้เขาก็จะบอกว่าเขาจะจัดการยังไงบ้างนะคะคือเขาก็พูดว่าแบตเตอรี่ในปัจจุบันเนี่ย current generation หรือว่าแบตเตอรี่รุ่นปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการที่ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องอะค่ะคือเขาก็บอกว่ามุมมองเขาเนี่ยการแก้ปัญหาสำหรับเครื่องบินเนาะน้ำมันหรือว่าสิ่งที่ใช้ในการเป็นเชื้อเพลิงของเครื่องบินเนี่ยมันต้องเป็นไฮโดรเจนนะคะเพราะว่าถ้าใช้แบตเตอรี่เนี่ยมันจะบินได้ไม่ไกลเนาะมันก็เป็นที่มาของการพูดถึงแอร์แท็กซี่ที่แบบว่าบินในแค่ในเมืองนะคะหรือแม้แต่บินแค่โดเมสติกไฟล์ที่ไม่ใช่บินข้ามประเทศนะคะเขาก็บอกว่าตรงนี้มันจะทำไม่ได้เลยนะคะถ้าเกิดใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวในการเปลี่ยนอุตสาหกรรมการบินทั้งหมดนะคะเขาก็บอกว่าอันนี้คนนี้เขาก็บอกว่าออสเตรเลียเนี่ยถ้าเกิดจะทำเรื่องอุตสาหกรรมการบินเนี่ยคนต้องแบ่งเป็น2เหมือน2ทีมเนาะที่วิ่งแข่งหรือวิ่งแข่งเพื่อไปถึง Net Zero เนี่ยโดยใช้ความเร็วที่ไม่เท่ากันทีมหนึ่งอาจจะเป็นสปรินต์อีกทีมนึงก็เป็นทีมมาราธอนอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าในแง่ของการเครื่องบินแบบ long distance หรือระยะทางไกลเนี่ยก็ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เท่าไหร่นักเนาะก็คือบอกว่ามันดูอาจต้องเป็นอะไรอาจต้องรอนานนิดนึงอะในการพูดถึงเรื่องของ long distance แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของ short out aviation หรือเป็นบินระยะสั้นบินระยะใกล้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นคนละเรื่องเลยนะเขาบอกว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นยุคเรเนซองส์นะคะของการบินระยะสั้นหรือระยะหรืออุตสาหกรรมการบินที่มีขนาดเล็กนั่นเองนะคะโดยเขาก็บอกว่า
ตรงเนี้ยมันก็มีการพูดถึงการปรับเครื่องบินนะคะให้มันเป็นเครื่องบินแบบเครื่องยนต์ไฟฟ้าเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดเป็นไฟฟ้าก็ใช้แบตเตอรี่ได้เงี้ยแล้วก็บินไม่ไกลมากเนี่ยอันนี้มันก็พอไหวในเรื่องของการคูณเช่นน้ำหนักของแบตเตอรี่ที่ต้องขึ้นไปเครื่องบินแล้วก็ในเรื่องของรองรับผู้โดยสารต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้เขาก็มีการพยายามปรับเครื่องยนต์นะคะของซาฟนะคะ340 Aircraft เนี่ยโดยใช้เครื่องยนต์ Magnix X นะคะที่เป็นเครื่องไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะคะซึ่งตรงนี้ถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันจะทำให้การบินระยะสั้นโดยเป็นเครื่องบินไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถทำในเชิงพาณิชย์ได้จริงๆนะคะซึ่งตรงนี้ถ้ามันสำเร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องเตรียมตัวทำเรื่องของการกำหนดกฎหมายต่างๆนั่นเองนะที่พูดไปนะคะก็เขาก็บอกว่าอันนี้ก็เหมือนเป็นการเหมือนพยายามจะอุบอิบไว้ว่าขอให้สำเร็จแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดการทดลองการบินแบบนี้มันสำเร็จเนี่ยก็จะเป็นอนาคตเลยแหละของอุตสาหกรรมการบินในภายในประเทศและเป็นระยะสั้นด้วยนะคะบอกเขาเรียกเป็นเกมเชนเจอร์เลยนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยทางชาร์ปนะคะก็เขาก็บอกมาว่าในแง่ของผู้ผลิตพวกอุปกรณ์ต่างๆไฟฟ้าเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รถยนต์พาหนะเนี่ยเริ่มใช้เครื่องใช้ที่เป็นไฟฟ้าอย่างเช่นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยที่ไทยเราก็โดนผลกระทบเหมือนกันถ้าเกิดว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าหมดเนี่ยอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์แบบสันดาปภายในของไทยมันหายไปหมดเลยนะเพราะว่าเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยจะมีอุปกรณ์เยอะมากเลยแต่ถ้าเกิดเครื่องยนต์ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยมันใช้ส่วนประกอบน้อยอ่ะนี่เขาบอกเลยว่ามันมีใช้ส่วนประกอบแค่นิดเดียวเองดังนั้นเนี่ยมันก็นอกจากใช้ส่วนประกอบน้อยแล้วมันยังใช้เวลาในการดูแลรักษาน้อยกว่าเครื่องยนต์แบบสันดาปภายในหรือใช้เชื้อเพลิงแล้วก็ทำให้เสียงก็ไม่ดังเท่าเครื่องยนต์เนาะเหมือนอันนี้คิดถึงรถยนต์ได้เลยหรือเครื่องบินเนี่ยที่สนามบินก็จะเสียงดังมากทั้งลดเสียงนะคะแล้วก็ยังเขาบอกเครื่องยนต์ไฟฟ้าก็มีโอกาสจะเดินเครื่องผิดพลาดได้น้อยกว่าเครื่องยนต์สันดาปภายในด้วยนะคะดังนั้นตรงนี้เขาก็บอกว่าถ้าอันนี้มันไปได้สวยอ่ะมันก็จะก่อให้เกิดเรียกว่าผู้เล่นในอุตสาหกรรมการบินระยะสั้นมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ตลาดตรงนี้มันเติบโตมากขึ้นนะคะงั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องของที่เขาคุยกันทั้งหมดนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้ข้อสรุปนะคะว่าจะทำอะไรแต่ว่ามีการพูดคุยแล้วคืออันนี้จุดสำคัญที่ฝ้ายอยากจะนำเสนอก็คือว่ามันต้องมีการพูดคุยกันนะมันต้องมีการเหมือนระดมสมองต้องมีการทดลองกันเนาะคือถ้าเกิดคุณจะตั้งใจทำจริงจังเนี่ยมันก็ต้องแก้ให้ตรงจุดอะค่ะซึ่งส่วนสำคัญก็คือการไปจัดการที่มันเป็นเพนพอยต์จริงๆก็คือว่าปัญหาของเครื่องบินคือน้ำมันนั้นคุณสามารถทำให้น้ำมันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้น้อยไหมไม่ได้คุณก็ต้องเปลี่ยนตัวน้ำมันหรือเปล่าหรือว่าบางที่ก็จะบอกว่าถ้าจะทำเครื่องยนต์เนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเรียกว่าทำเครื่องยนต์ที่ถ้าคุณยังต้องใช้น้ำมันฟอสซิลแบบเดิมเราจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยที่เราใช้เนี่ยมันสามารถใช้น้ำมันได้น้อยลงอันนี้มันก็จะลดการใช้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปในตัวเพราะว่าคุณก็ใช้น้ำมันน้อยลงเผาไหม้น้อยลงมันก็ปล่อยอิมิชันน้อยลงเช่นกันนะคะดังนั้นก็คืออยากจะทิ้งท้ายไว้ว่าเรื่องของการไปสู่คาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรียกว่ามีเรื่องใหม่ๆให้เกิดขึ้นทุกวันมีการพยายามหาคำตอบพยายามหาทางแก้ไขนะคะที่ไม่ว่าใครที่สนใจเรื่องนี้ก็มีส่วนในการพัฒนาตรงนี้ได้หมดนะคะแล้วก็เรื่องของการพูดถึง carbon offsetting เนี่ยก็เรียกว่าควรจะเป็นทางเลือกที่ไว้ปิดท้ายถ้าเกิดคุณทำทางเลือกที่มันเป็นแก้ไขเพนพอยต์ได้หมดแล้วเนี่ยแล้วมันยังเหลือส่วนที่เหลืออีกคุณค่อยไปซื้อคาร์บอนเครดิตเป็นต้นนะคะก็ขอบคุณที่ตาม SOS Sustainability 101 ค่ะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ